หลายครอบครัวไม่ได้ทะเลาะกันเพราะเงินไม่พอแต่ทะเลาะกันเพราะไม่มีใครรู้ว่าใครรับผิดชอบอะไรทุกคนพูดคำเดียวกันว่าเดี๋ยวช่วยกันแต่ในหัวของแต่ละคนคำว่าช่วยกันมีราคาไม่เท่ากันคนหนึ่งคิดว่าช่วยเดือนละ 5,000 บาทอีกคนคิดว่าต้องออกทุกอย่างเมื่อมีเรื่องความเงียบดูเหมือนรักษาน้ำใจในวันปกติแต่วันที่บิลโรงพยาบาลหนี้หรือค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่เข้ามาความเงียบจะกลับมาในรูปของความคาดหวังและความน้อยใจคุณอาจเป็นคนที่โอนเงินให้บ้านทุกเดือนแต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองจะต้องโอนไปถึงเมื่อไหร่หรือคุณมีคู่ชีวิตที่เริ่มเก็บเงินสร้างอนาคตแต่ภาระจากครอบครัวเดิมยังไม่มีใครกล้าพูดให้ชัดปัญหานี้ไม่ได้แปลว่าคุณไม่กตัญญูมันแปลว่าคุณกำลังเอาความรักไปแบกงานของระบบและความรักไม่ควรถูกบังคับให้ทำหน้าที่แทนข้อตกลงคลิปนี้จะพาคุณดู6บทสนทนาที่ต้องคุยตอนยังรักกันดีไม่ใช่ตอนทุกคนกำลังโกรธคุณจะเห็นวิธีแยกความช่วยเหลือออกจากภาระถาวรแยกความรู้สึกผิดออกจากความรับผิดชอบและวางแผนการเงินครอบครัวโดยไม่ทำลายความสัมพันธ์สำหรับคนดูใหม่ Money Control คือพื้นที่ของคนที่ไม่ยอมให้ความรักความกลัวและความเกรงใจมาคุมอนาคตการเงินของตัวเองถ้าเรื่องมีใกล้ตัวคุณติดตามไว้เพราะเรื่องเงินในบ้านไม่เคยรอวันที่คุณพร้อมครับและมีข้อหนึ่งในคลิปนี้ที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นเรื่องของพี่น้องคนอื่นจนวันที่ตัวเองกลายเป็นคนแบกคนเดียวเวลาคนในบ้านบอกว่าไม่ต้องคิดมากหลายครั้งสิ่งที่เขาหมายถึงคือยังไม่ต้องคุยตอนนี้แต่เงินไม่สนใจว่าใครยังทำใจไม่ได้มันจะครบกำหนดตามวันที่ของมันเสมอข้อ 1. ช่วยพ่อแม่ต้องมีขอบเขตจำนวนเวลาและเป้าหมายครับเรานึกภาพลูก3คนในบ้านเดียวกันคนโตแต่งงานแล้วมีลูกเล็กคนกลางรายได้ดีแต่มีหนี้บ้านส่วนคนน้องยังเริ่มงานและอยู่กับพ่อแม่วันหนึ่งพ่อโทรมาบอกว่าเดือนนี้เงินไม่พอทุกคนตอบกลับด้วยประโยคที่ฟังดูดีมากว่าเดี๋ยวช่วยกันแต่พอถึงสิ้นเดือนคนโตโอน 3,000 บาทคนกลางโอน 10,000 บาทและคนน้องไม่ได้โอนเพราะคิดว่าตัวเองช่วยด้วยการอยู่ดูแลบ้านแล้วไม่มีใครผิดที่ช่วยได้ไม่เท่ากันแต่ทุกคนกำลังใช้คำว่าช่วยกันเป็นผ้าห่มคลุมตัวเลขและตัวเลขที่ถูกคุมไว้นานพอจะกลายเป็นความรู้สึกว่าใครรักพ่อแม่น้อยกว่าผู้ร้ายของเรื่องนี้มีชื่อว่าความกตัญญูแบบไร้ขอบเขตมันทำงานด้วยแรงกดดันทางศีลธรรมเพราะเมื่อคุณถามว่าต้องช่วยเท่าไหร่หลายคนจะไม่ได้ยินคำถามเรื่องงบประมาณเขาจะได้ยินว่าคุณกำลังตีราคาพ่อแม่นี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่อันตรายสมองของเรากลัวการถูกมองว่าเป็นลูกอกตัญญูจึงเลือกจ่ายเงินเพื่อหยุดความรู้สึกผิดทันทีเหมือนบรรเทาความรู้สึกผิดและความเครียดเฉพาะหน้าชั่วคราวแต่การโอนเงินโดยไม่มีกรอบไม่ได้แก้ปัญหารายรับรายจ่ายของพ่อแม่มันแค่ทำให้ความกังวลย้ายจากบัญชีของพ่อแม่มาอยู่ในบัญชีของลูกคนที่ปฏิเสธไม่เก่งที่สุดลองสังเกตให้ดีครับคนที่ถูกขอเงินบ่อยที่สุดมักไม่ใช่คนที่รวยที่สุดแต่คือคนที่ตอบเร็วที่สุดโอนเร็วที่สุดและไม่เคยถามคำถามกลับนั่นคือการสร้างแพทเทิร์นหรือแบบแผนเดิมในครอบครัวเมื่อระบบเห็นว่ามีคนหนึ่งรับแรงกระแทกทุกครั้งระบบจะหยุดสร้างทางออกอื่นโดยอัตโนมัติพ่อแม่บางบ้านยังทำงานได้แต่รายรับไม่พอรายจ่ายบางบ้านมีหนี้เก่าที่ลูกไม่เคยรู้รายละเอียดบางบ้านมีค่าใช้จ่ายรักษาสุขภาพที่เพิ่มขึ้นตามวัยและบางบ้านไม่ได้ขาดเงินจริงแต่ไม่มีใครเคยแยกเงินใช้เงินหนี้และเงินฉุกเฉินออกจากกันเพราะฉะนั้นการช่วยพ่อแม่ไม่ควรเริ่มด้วยคำว่าหนูจะให้เท่าไหร่แต่ต้องเริ่มด้วยคำว่าตอนนี้บ้านต้องการอะไรแน่ให้แยกเป็น3กระเป๋าในบทสนทนากระเป๋าแรกคือค่าใช้จ่ายประจำเช่นอาหารค่าน้ำค่าไฟยากระเป๋าที่2คือภาระชั่วคราวเช่นซ่อมบ้านปิดหนี้ก้อนหนึ่งหรือค่าเทอมหลานกระเป๋าที่3คือเหตุฉุกเฉินเช่นเข้าโรงพยาบาลอุบัติเหตุหรือการดูแลระยะยาวเงิน3ก้อนนี้ต้องใช้กติกาคนละแบบค่าใช้จ่ายประจำต้องมีเพดานรายเดือนภาระชั่วคราวต้องมีวันเริ่มและวันจบส่วนเงินฉุกเฉินต้องรู้ว่าใครตัดสินใจใครสำรองและใครจะถูกโทรหาเป็นคนแรกประโยคที่ใช้ได้จริงคือพ่อครับแม่ครับผมอยากช่วยแบบที่ช่วยได้นานเรามาดูค่าใช้จ่ายจริงกันว่าเดือนหนึ่งต้องใช้เท่าไหร่แล้วแบ่งตามกำลังของแต่ละคนฟังให้ชัดนะครับประโยคนี้ไม่ใช่การต่อรองกับพ่อแม่มันคือการป้องกันไม่ให้ความช่วยเหลือของคุณพังกลางทางคนจำนวนมากทำผิดตรงที่รับภาระด้วยอารมณ์เดือนแรกให้ 15,000 บาทเพราะสงสาร
เดือนที่2เริ่มตึงเพราะค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถและค่าใช้จ่ายลูกเดือนที่6เริ่มหลบสายโทรศัพท์จากนั้นความรักที่เคยมีกลายเป็นความรู้สึกว่าถูกใช้ความช่วยเหลือที่ไม่มีความยั่งยืนสุดท้ายจะทิ้งบาดแผลหนักกว่าการบอกขอบเขตตั้งแต่ต้นในแนวคิดการบริหารความเสี่ยงคุณไม่เอาเงินฉุกเฉินทั้งหมดไปจ่ายรายจ่ายประจำเพราะวันเกิดเหตุจริงคุณจะไม่มีแรงเหลือให้ช่วยใครเลยครอบครัวก็เหมือนกันครับถ้าคุณเผารายได้ตัวเองทุกเดือนเพื่อรักษาภาพว่าทุกอย่างปกติวันวิกฤตจะมาถึงโดยไม่มีใครมีทุนสำรองมีอีกเรื่องที่ต้องพูดตรงๆความสามารถทางการเงินของลูกแต่ละคนไม่เท่ากันการแบ่งเท่ากันจึงไม่เท่ากับความยุติธรรมเสมอไปคนหนึ่งอาจช่วยเงินอีกคนอาจพาพ่อแม่ไปหาหมอจัดยาทำเอกสารหรืออยู่เฝ้าสิ่งสำคัญคือทุกคนต้องเห็นภาพรวมไม่ใช่เอาเฉพาะเงินโอนมาตัดสินว่าใครทำมากกว่าครอบครัวที่แข็งแรงไม่ใช่ครอบครัวที่ไม่มีภาระแต่คือครอบครัวที่ไม่ปล่อยให้ภาระเป็นเรื่องลับของคนคนเดียวลองตอบตัวเองตอนนี้ครับเงินที่คุณส่งให้บ้านทุกเดือนเป็นจำนวนที่คุณเลือกหรือเป็นจำนวนที่คุณไม่กล้าหยุดถ้าคำตอบคือไม่กล้าหยุดแปลว่าคุณไม่ได้กำลังช่วยด้วยขอบเขตคุณกำลังถูกความรู้สึกผิดคุมบัญชีอยู่และอย่าเพิ่งคิดว่าตกลงแต่พ่อแม่ชัดแล้วทุกอย่างจะจบเพราะเมื่อคุณมีคู่ชีวิตเงินก้อนเดิมนี้จะไม่ได้กระทบแค่คุณคนเดียวอีกต่อไปคุณอาจคุมเงินตัวเองได้แต่ถ้าเงินของคู่รักยังไม่มีเส้นแบ่งความรักจะถูกบังคับให้เป็นคนกลางในสงครามที่ไม่มีใครยอมรับว่ากำลังเกิดขึ้นก่อนจะพูดถึงบัญชีร่วมมีคำถามหนึ่งที่หลายคู่หลบมาตลอดเงินที่คุณส่งกลับบ้านทุกเดือนเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณจริงหรือไม่ข้อ2เงินของคู่รักต้องชัดว่าอะไรคือร่วมอะไรคือส่วนตัวและอะไรคือภาระเดิมครับคู่รักคู่หนึ่งวางแผนเก็บเงินดาวน์บ้านทั้งสองคนทำงานรายได้รวมกันพอใช้แต่ไม่ได้เหลือมากฝ่ายหนึ่งส่งเงินให้แม่ทุกเดือนโดยไม่เคยบอกจำนวนชัดเจนอีกฝ่ายรู้เพียงว่ามีภาระทางบ้านนิดหน่อยพอใกล้วันจองบ้านเงินเก็บไม่ถึงเป้าคำถามที่หลุดออกมาคือทำไมเงินหายไปเยอะขนาดนี้ฝ่ายที่ส่งเงินกลับบ้านรู้สึกว่าถูกดูถูกครอบครัวส่วนอีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกปิดบังทั้งที่ความจริงไม่มีใครตั้งใจร้ายตั้งแต่แรกผู้ร้ายของข้อนี้คือเขตแดนการเงินที่เบลอมันปลอมตัวเป็นคำว่าเรื่องของฉันและคำว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันสองประโยคนี้ฟังดูถูกทั้งคู่แต่ถ้าไม่มีข้อตกลงมันจะชนกันทุกครั้งที่มีเป้าหมายใหญ่บ้านรถลูกการลงทุนหรือวันที่ใครคนหนึ่งตกงานกลไกที่ซ่อนอยู่คือ mental accounting มนุษย์ชอบแยกเงินในหัวเป็นหลายช่องเงินเดือนของฉันเงินใช้ของเราเงินช่วยบ้านเงินเก็บอนาคตแต่ถ้าเงินออกจากรายได้ร่วมหรือกระทบเป้าหมายร่วมมันไม่มีทางเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆในอีกด้านหนึ่งถ้าคู่ชีวิตเอาเงินทุกบาทของคุณไปตัดสินและห้ามคุณช่วยพ่อแม่โดยไม่มองบริบทนั่นก็ไม่ใช่การวางแผนการเงินครอบครัวนั่นคือการยึดอำนาจผ่านบัญชีความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่การรวมทุกอย่างจนไม่มีตัวตนและไม่ใช่การแยกทุกอย่างจนไม่มีความรับผิดชอบร่วมมันคือการทำให้เงินแต่ละก้อนมีเจ้าของมีหน้าที่และมีผลกระทบที่ทุกคนเห็นตรงกันวิธีที่ใช้งานได้คือแบ่งเงินออกเป็น3เขตแรกเงินร่วมสำหรับเป้าหมายร่วมและค่าใช้จ่ายร่วมเขตที่2เงินส่วนตัวสำหรับการตัดสินใจของแต่ละคนโดยไม่ต้องขออนุญาตทุกครั้งเขตที่3ภาระเดิมคือหน้าที่ทางการเงินที่มีมาก่อนความสัมพันธ์เช่นพ่อแม่หนี้เก่าลูกจากความสัมพันธ์เดิมหรือธุรกิจครอบครัวจุดสำคัญไม่ใช่แค่บอกว่ามีภาระเดิมแต่ต้องบอก3อย่างให้ครบคือจำนวนระยะเวลาและเงื่อนไขที่จะเปลี่ยนตัวอย่างเช่นผมส่งให้แม่เดือนละ 6,000 บาทตอนนี้ช่วยค่ากินอยู่และค่ายาจะทบทวนอีกครั้งใน6เดือนหรือเมื่อรายได้แม่เปลี่ยนประโยคนี้สร้างความปลอดภัยมากกว่าคำว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการเองหลายเท่าเพราะคำว่าเดี๋ยวผมจัดการเองไม่ใช่แผนมันคือการขอให้คนรักยอมรับความไม่แน่นอนในโลกของคู่รักความไม่แน่นอนไม่ได้ทำลายแค่เงินมันทำลายความรู้สึกเป็นทีมอีกฝ่ายจะเริ่มไม่กล้าวางแผนเพราะไม่รู้ว่าเส้นชัยจะถูกเลื่อนเมื่อไหร่แล้วความสัมพันธ์จะกลายเป็นรถที่มีคน2คนจับพวงมาลัยแต่ไม่มีใครเห็นแผนที่เดียวกันมีคู่รักจำนวนมากที่ไม่เคยทะเลาะเรื่องกาแฟแก้วละ100 บาทแต่พังเพราะเงินก้อนใหญ่ถูกตัดสินใจลับหลังไม่ใช่เพราะตัวเลขอย่างเดียวแต่เพราะการกระทำนั้นบอกว่าอนาคตร่วมของเราไม่สำคัญพอให้คุณรับรู้ตรงนี้ต้องยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
คนที่มีภาระครอบครัวเดิมไม่ควรถูกทำให้รู้สึกว่าต้องเลือกระหว่างพ่อแม่กับคู่ชีวิตแต่คู่ชีวิตก็ไม่ควรถูกบังคับให้รับความเสี่ยงที่ตัวเองไม่เคยยินยอมทางออกคือเปลี่ยนคำถามจากคุณจะให้บ้านคุณอีกเท่าไหร่เป็นเงินก้อนนี้กระทบเป้าหมายของเราตรงไหนและเราจะรับมันร่วมกันแบบไหนนี่คือจุดที่ Identity Threat เริ่มชัดเมื่อทั้งบทบาทลูกและบทบาทคู่ชีวิตรู้สึกถูกคุกคามถ้าคุณไม่กล้าคุยเรื่องนี้เพราะกลัวบรรยากาศเสียคุณกำลังจ่ายด้วยความฝันร่วมที่ถูกเลื่อนออกไปแล้วไม่ใช่ความฝันในอนาคตแต่คือเวลาที่หายไปจากแผนชีวิตตอนนี้คนส่วนใหญ่คิดว่าการเงินคู่รักคือหารค่าอาหารใครจ่ายเท่าไหร่แต่เรื่องที่แพงกว่าค่าอาหารคือภาระที่ไม่มีชื่อเพราะสิ่งที่ไม่มีชื่อจะไม่มีวันมีเพดานประโยคเปิดบทสนทนาที่ใช้ได้คือผมไม่ได้อยากควบคุมเงินของคุณผมอยากให้เรารู้ว่าเงินที่เราหากำลังพาอนาคตของเราไปทางไหนและถ้าคุณรู้จักคู่รักที่กำลังเก็บเงินสร้างบ้านแต่ยังไม่เคยคุยภาระทางบ้านเดิมให้ชัดส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่การจองบ้านจะกลายเป็นวันที่ทั้งคู่เริ่มจองจำกันด้วยความไม่ไว้ใจครับอย่างไรก็ตามต่อให้คุณแยกบัญชีชัดต่อให้คุณคุยกับคนรักดียังมีกับดักหนึ่งที่ทำให้เงินออกจากชีวิตคุณพร้อมกับอำนาจต่อรองมันมักเริ่มจากประโยคที่ฟังดูมีน้ำใจที่สุดเขาไม่ได้ขอเงินคุณเขาขอแค่ชื่อคุณและคนจำนวนมากเพิ่งรู้ว่าสองอย่างนี้ต่างกันตอนที่ธนาคารโทรมาหาคุณไม่ได้โทรหาคนที่ยืมข้อ 3. การค้ำประกันและการให้ยืมเงินเปลี่ยนความสัมพันธ์อย่างไรครับญาติคนหนึ่งอยากกู้ซื้อรถเพื่อไปทำงานเขาพูดว่าผ่อนเองไหวแค่ต้องมีคนค้ำอีกคนอยากยืมเงินไปหมุนร้านบอกว่าขอแค่3 เดือนคุณเห็นความตั้งใจเห็นน้ำตาเห็นความลำบากและกลัวว่าถ้าปฏิเสธคุณจะกลายเป็นคนใจดำสุดท้ายคุณเซ็นหรือโอนให้เพราะคิดว่ากำลังช่วยคนแต่ในทางการเงินคุณไม่ได้ช่วยอยู่ข้างๆเขาคุณเดินเข้าไปยืนอยู่ในความเสี่ยงเดียวกับเขาแล้วผู้ร้ายของข้อนี้คือความเมตตาแบบโอนความเสี่ยงมันเกิดขึ้นเมื่อคนหนึ่งอยากได้ทางออกแต่ผลเสียของทางออกนั้นถูกส่งไปอยู่ในชื่อของอีกคนการค้ำประกันไม่ใช่ลายเซ็นเชิงสัญลักษณ์มันคือการที่เครดิตอนาคตการกู้และความสามารถในการตัดสินใจของคุณถูกผูกเข้ากับวินัยของคนอื่นส่วนการให้ยืมเงินในครอบครัวก็ไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะมันทำให้ความสัมพันธ์จากเดิมที่มีความรักกลายเป็นความสัมพันธ์เจ้าหนี้และลูกหนี้โดยไม่มีใครเรียกชื่อนั้นกลไกนี้ทำงานผ่าน loss aversion คนที่กำลังเดือดร้อนจะกลัวการเสียบ้านเสียรถเสียธุรกิจหรือเสียหน้าความกลัวนั้นทำให้เขาพูดถึงโอกาสที่ทุกอย่างจะดีแต่ไม่อยากพูดถึงกรณีที่มันพังส่วนคนให้ยืมกลัวเสียความสัมพันธ์จึงไม่กล้าถามเรื่องแผนคืนเงินหลักฐานรายได้หรือหนี้เดิมผลคือทั้งสองฝ่ายกำลังหลบความอึดอัดระยะสั้นแล้วส่งระเบิดเวลาไปไว้ในอนาคตลองดูความต่างของ2ประโยคนี้ประโยคแรกคือไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคืนประโยคที่2คือผมช่วยได้ 20,000 บาทในฐานะเงินให้ไม่ใช่เงินยืมเพราะผมไม่อยากให้เรื่องนี้ค้างในความสัมพันธ์ประโยคที่2อาจฟังแข็งกว่าแต่จริงๆมันซื่อสัตย์กว่าเพราะคุณกำลังยอมรับความจริงว่าถ้าเงินก้อนนี้ไม่กลับมาคุณยังอยู่ไหวหรือไม่กฎพื้นฐานคือถ้าเงินก้อนนั้นหายไปแล้วชีวิตคุณพังอย่าเรียกมันว่าเงินให้ยืมเพราะคุณกำลังเอาเงินสำคัญของตัวเองไปเดิมพันกับคำสัญญาที่คุณควบคุมไม่ได้ถ้าจะช่วยแบบให้ยืมต้องทำให้เหมือนข้อตกลงไม่ใช่เพราะคุณไม่เชื่อใจแต่เพราะคนที่เชื่อใจกันยิ่งต้องป้องกันความทรงจำที่ไม่ตรงกันระบุจำนวนวันคืนวิธีคืนและเงื่อนไขหากคืนช้าเช่นเดือนละ 2,000 บาทเริ่มวันที่30ของเดือนหน้าหากเดือนใดไม่ไหวให้บอกก่อนไม่ใช่หายไปนี่ไม่ใช่เอกสารเย็นชาแต่มันคือรั้วที่กันไม่ให้ความน้อยใจเข้าไปทำลายบ้านถ้าคุณไม่สะดวกให้ยืมคุณยังช่วยได้ด้วยวิธีอื่นช่วยดูงบช่วยโทรคุยกับเจ้าหนี้ช่วยหาทางปรับโครงสร้างหนี้ช่วยหางานเพิ่มหรือช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายเฉพาะรายการที่ตรวจสอบได้คนที่รู้เกมไม่รีบโยนเงินเข้าไปในหลุมเขาดูว่าหลุมนั้นเกิดจากอะไรถ้าเกิดจากรายได้ชั่วคราวสะดุดการช่วยเฉพาะหน้าอาจพอแต่ถ้าเกิดจากใช้จ่ายเกินตัวหนี้ซ้ำและไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรมเงินของคุณจะไม่ใช่สะพานมันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงให้วงจรเดิมมีเรื่องหนึ่งที่คนในบ้านไม่ค่อยอยากยอมรับบางครั้งคนที่ขอความช่วยเหลือไม่ได้ต้องการเงินอย่างเดียว
เขาต้องการให้ใครสักคนรับรองว่าเขายังไม่ล้มเหลวแต่คุณไม่จำเป็นต้องเอาเครดิตของตัวเองไปจ่ายแทนศักดิ์ศรีของใครคุณช่วยเขารักษาศักดิ์ศรีได้ด้วยการคุยความจริงไม่ใช่ด้วยการโกหกธนาคารแทนเขาคำตอบที่สุภาพและมีขอบเขตคือผมค้ำให้ไม่ได้เพราะมันกระทบแผนการเงินของผมแต่ผมพร้อมนั่งดูทางเลือกกับคุณว่ามีวิธีไหนที่ไม่เอาอนาคตของใครไปเสี่ยงเพิ่มถ้าเขาโกรธคุณเพราะประโยคนี้ให้จำไว้ว่าความโกรธของเขาไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณผิดมันอาจพิสูจน์แค่ว่าคุณหยุดทำหน้าที่เป็นทางออกที่ง่ายที่สุดแล้วนี่คือราคาของการโตเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวคุณต้องยอมให้บางคนไม่พอใจชั่วคราวเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องเกลียดกันยาวๆตอนเงินไม่กลับมาและคนที่มักถูกเลือกให้รับระเบิดแบบนี้ไม่ใช่คนที่มีเงินมากที่สุดเสมอไปแต่คือคนที่ถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กว่าต้องเป็นคนดีต้องเข้าใจและต้องยอมก่อนคนคนนั้นอาจเป็นคุณเองครับคนที่ปฏิเสธไม่เก่งที่สุดมักไม่ได้ถูกเลือกเพราะมีเงินมากที่สุดเขาถูกเลือกเพราะทุกคนมั่นใจว่าพูดกับเขาแล้วเขาจะยอมอีกครั้งข้อ 4. ภาระพี่น้องต้องไม่ตกที่คนยอมเก่งที่สุดครับลองนึกภาพบ้านหนึ่งที่พ่อแม่เริ่มมีรายจ่ายมากขึ้นพี่คนโตมีรายได้มั่นคงน้องคนหนึ่งยังเรียนอีกคนทำงานไม่แน่นอนและมีคนหนึ่งที่พูดคำว่าเดี๋ยวผมจัดการเองได้ง่ายที่สุดตอนแรกมันเริ่มจากค่าใช้จ่ายเล็กๆค่าซ่อมรถของพ่อค่าเทอมของน้องค่ารักษาที่ทุกคนบอกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่พอไม่มีการตกลงภาระเล็กจะค่อยๆรวมตัวเหมือนน้ำรั่วใต้พื้นบ้านคนอื่นอาจไม่เห็นมันทุกวันแต่คนที่รับน้ำหนักจะรู้ตอนโครงสร้างเริ่มแตกร้าวผู้ร้ายของเรื่องนี้ไม่ใช่พี่น้องคนใดคนหนึ่งเสมอไปมันคือระบบที่ผมเรียกว่ากับดักคนรับผิดชอบเงียบระบบนี้ทำงานง่ายมากเมื่อครอบครัวเจอปัญหาทุกคนจะมองหาคนที่ตอบเร็วโอนเร็วแก้ปัญหาเร็วและไม่ทำให้บรรยากาศตึงคนที่มีนิสัยรับผิดชอบจึงกลายเป็นศูนย์กลางไม่ใช่เพราะมีการแต่งตั้งแต่เพราะทุกคนเริ่มปรับตัวให้เขาเป็นแผนสำรองพี่น้องบางคนไม่ได้คิดร้ายพวกเขาแค่เรียนรู้จากพฤติกรรมว่าถ้ายังไม่พร้อมก็มีคนหนึ่งพร้อมเสมอนี่คือหลัก reinforcement ในจิตวิทยาพฤติกรรมที่ทำแล้วปัญหาหายทันทีจะถูกทำซ้ำแม้ผลระยะยาวกำลังทำลายคนคนหนึ่งอยู่คุณจ่ายค่าใช้จ่ายแทนแล้วบ้านสงบนั่นคือรางวัลระยะสั้นแต่ทุกครั้งที่คุณจ่ายโดยไม่มีบทสนทนาคุณกำลังสอนคนในบ้านว่าการไม่วางแผนไม่มีราคาที่เขาต้องรับเองปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณช่วยปัญหาอยู่ที่การช่วยของคุณถูกตีความเป็นหน้าที่ถาวรทั้งที่คุณไม่เคยตกลงให้มันเป็นแบบนั้นลองฟังบทสนทนาจำลองนี้ครับแม่บอกว่าเดือนนี้น้องยังไม่พอพี่ช่วยไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกันพี่คนโตตอบว่าได้ครับแล้วโอนเงินทันทีเพราะไม่อยากให้แม่กังวลผ่านไป8 เดือนน้องยังไม่รู้ว่ารายจ่ายจริงของตัวเองเท่าไหร่พี่คนโตเริ่มตึงมือแต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวถูกมองว่าเปลี่ยนไปคนทั่วไปจะเห็นว่านี่คือความเสียสละแต่ความจริงคือทุกคนกำลังอยู่ในระบบข้อมูลที่มืดสนิทไม่มีใครรู้ต้นทุนทั้งหมดไม่มีใครรู้ว่าใครไหวแค่ไหนและไม่มีใครรู้ว่าความช่วยเหลือนี้จะจบเมื่อไหร่ความน้อยใจจึงไม่เกิดตอนโอนเงินมันเกิดตอนคนจ่ายเริ่มรู้ว่าคนอื่นคาดหวังเงินก้อนนี้เหมือนเป็นอากาศถ้าคุณกำลังอยู่ในตำแหน่งนั้นให้ถามตัวเองตรงๆว่าเดือนนี้คุณช่วยเพราะตัดสินใจเองหรือช่วยเพราะรู้สึกว่าห้ามปฏิเสธคำตอบนั้นสำคัญมากครับเพราะถ้าคุณช่วยจากความกลัวเงินทุกบาทจะสะสมเป็นความคับข้องใจแล้ววันหนึ่งมันจะระเบิดใส่คนที่คุณตั้งใจช่วยทางออกไม่ใช่พูดว่าผมไม่ช่วยแล้วเพราะแต่ละครอบครัวมีบริบทต่างกันบางบ้านมีคนเจ็บจริงบางบ้านมีคนตกงานจริงและบางช่วงชีวิตเราต้องพยุงกันแต่การพยุงต้องมีเสาไม่ใช่ให้คนคนเดียวเอาหลังไปรับทั้งหลังคาเริ่มจากเปลี่ยนคำถามอย่าถามว่าใครรักบ้านนี้มากกว่าให้ถามว่าค่าใช้จ่ายนี้คืออะไรใครรับได้เท่าไหร่และจะทบทวนอีกครั้งเมื่อไหร่ตัวอย่างข้อตกลงที่แฟร์กว่าคือค่าใช้จ่ายพ่อแม่เดือนละ 15,000 บาทให้แต่ละคนช่วยตามสัดส่วนรายได้หลังหักภาระจำเป็นไม่ใช่หารเท่ากันแบบสวยงามแต่ทำให้บางคนจมคนหนึ่งอาจช่วย 8,000 บาทอีกคนช่วย 4,000 บาทอีกคนยังไม่มีเงินพอก็รับหน้าที่พาพ่อไปโรงพยาบาลจัดยา
หรือดูเอกสารสิทธิการรักษาความรับผิดชอบไม่จำเป็นต้องมีหน้าตาเป็นเงินทั้งหมดแต่สิ่งที่ต้องมีคือทุกคนรับรู้มูลค่าของหน้าที่ตัวเองและไม่มีใครแอบหายไปจากภาระเพียงเพราะอีกคนพูดน้อยหากมีพี่น้องคนหนึ่งช่วยไม่ได้จริงให้แยกให้ชัดว่าช่วยไม่ได้ชั่วคราวหรือไม่พร้อมรับผิดชอบเป็นนิสัยสองเรื่องนี้ต้องใช้คำตอบต่างกันเรื่องแรกต้องมีช่วงเวลาทบทวนเช่น3 เดือนแล้วนัดคุยใหม่เรื่องหลังต้องมีเพดานช่วยเหลือเพื่อไม่ให้ความไม่รับผิดชอบของคนหนึ่งถูกเปลี่ยนเป็นหนี้ชีวิตของอีกคนคุณพูดได้ว่าเดือนนี้ผมช่วยส่วนนี้ได้ 5,000 บาทแต่ตั้งแต่เดือนหน้าเราต้องคุยกันเรื่องยอดรวมผมไม่สามารถเป็นคนรับทุกส่วนโดยไม่มีแผนได้ประโยคนี้ไม่ใช่การทิ้งครอบครัวมันคือการยุติระบบที่กำลังทำให้ครอบครัวพึ่งคนเดียวจนทุกคนอ่อนแอลงมีอีกจุดที่ต้องระวังคนที่รับภาระมากมักรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ตัดสินใจทุกอย่างส่วนคนที่จ่ายน้อยก็อาจรู้สึกถูกลดคุณค่าอย่าปล่อยให้การหารเงินกลายเป็นการจัดลำดับว่าใครมีสิทธิ์รักพ่อแม่มากกว่าให้แยกเรื่องเงินออกจากศักดิ์ศรีของคนในบ้านคนจ่ายมากควรมีสิทธิ์เห็นข้อมูลมากขึ้นแต่ไม่ควรใช้เงินเป็นอาวุธควบคุมคนจ่ายน้อยควรมีหน้าที่สื่อสารและรับผิดชอบตามจริงแต่ไม่ควรใช้คำว่าครอบครัวเพื่อหลบต้นทุนของตัวเองคนที่ยอมเก่งที่สุดไม่ควรเป็นธนาคารประจำบ้านเขาควรเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมวางระบบเพราะความรักที่ไม่มีขอบเขตสุดท้ายมักถูกใช้จนหมดโดยไม่มีใครตั้งใจแต่แม้คุณแบ่งภาระระหว่างพี่น้องได้ยังมีระเบิดอีกลูกที่ไม่รอให้ทุกคนพร้อมมันจะเข้ามาในวันที่พ่อแม่ป่วยกระทันหันวันที่โรงพยาบาลถามคำตอบแต่ครอบครัวของคุณยังไม่เคยตกลงอะไรเลยครับเมื่อค่าใช้จ่ายเริ่มเป็นเรื่องใหญ่คำว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันจะเริ่มอันตรายมากขึ้นเพราะบางเรื่องไม่ให้เวลาคุณตั้งสติและไม่มีใครควรต้องตัดสินใจเรื่องเงินก้อนใหญ่ข้างเตียงคนที่ตัวเองรักข้อ 5. วางแผนผู้สูงอายุก่อนวิกฤตมาถึงครับลองนึกถึงคืนหนึ่งที่พ่อหกล้มแม่โทรหาลูกทุกคนจากหน้าห้องฉุกเฉินหมอบอกว่าต้องรักษาต่อต้องมีคนเฝ้าต้องตัดสินใจเรื่องห้องเรื่องยาและเรื่องค่าใช้จ่ายในช่วงเวลานั้นคนในบ้านไม่ได้เถียงกันเพราะไม่รักพวกเขาเถียงเพราะข้อมูลไม่พอและความกลัวกำลังบังคับให้ทุกคนหาคำตอบทันทีใครออกเงินก่อนใครลางานได้มีประกันอะไรบ้างและพ่อแม่อยากรักษาแบบไหนถ้าต้องมีคนดูแลระยะยาวจะอยู่ที่บ้านหรือศูนย์ดูแลคำถามเหล่านี้ฟังโหดเพราะมันบังคับให้เรายอมรับว่าพ่อแม่ไม่ได้แข็งแรงตลอดไปแต่การไม่ถามไม่ได้ทำให้เรื่องนี้หายไปมันแค่ย้ายอำนาจการตัดสินใจไปให้กับวันวิกฤตผู้ร้ายของหัวข้อนี้คือภาพลวงตาว่ายังมีเวลาคนจำนวนมากคิดว่าไว้พร้อมกว่านี้ค่อยคุยไว้พ่อแม่แก่กว่านี้ค่อยวางแผนแต่เหตุฉุกเฉินไม่ส่งปฏิทินมาก่อนและเมื่อคอร์ติซอลจากความเครียดพุ่งสูงสมองมนุษย์จะคิดสั้นกว่าปกติเรามักเลือกทางที่ลดความเจ็บตอนนั้นแม้จะสร้างภาระระยะยาวเช่นรีบเซ็นค่าใช้จ่ายที่ยังไม่เข้าใจรีบให้คนหนึ่งลาออกมาดูแลหรือรีบตัดสินใจจากความรู้สึกผิดกรณีที่เห็นบ่อยในหลายครอบครัวคือลูกคนหนึ่งทำงานใกล้บ้านจึงถูกมองว่าเหมาะกับการดูแลอีกคนอยู่ไกลจึงถูกมองว่าแค่โอนเงินก็พอฟังดูสมเหตุสมผลแต่ถ้าไม่ตีมูลค่าเวลาและแรงงานดูแลคนที่อยู่ใกล้จะเสียทั้งรายได้โอกาสงานสุขภาพจิตและพื้นที่ชีวิตของตัวเองไปทีละน้อยการดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่แค่พาไปหาหมอมันมีค่ายาค่าเดินทางค่าอุปกรณ์เวลารอคิวเวลาประสานญาติเวลาตื่นกลางคืนและความเหนื่อยที่ไม่มีสลิปเงินเดือนถ้าครอบครัวบอกว่าคนที่อยู่ใกล้ช่วยดูแลไปก่อนโดยไม่มีข้อตกลงเรื่องเงินเวลาและวันพักนั่นไม่ใช่การแบ่งหน้าที่มันคือการโยนงานที่มองไม่เห็นไปให้คนที่หนีออกจากสถานการณ์ได้ยากที่สุดความกตัญญูไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อทำให้ใครคนหนึ่งยอมสละอนาคตโดยที่คนอื่นยังรักษาอนาคตของตัวเองครบถ้วนเรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าคนที่ดูแลต้องคิดเงินกับพ่อแม่มันหมายความว่าพี่น้องต้องยอมรับต้นทุนจริงและจัดสรรอย่างมีศักดิ์ศรีการวางแผนการเงินครอบครัวในเรื่องนี้เริ่มจากการเปิดแฟ้มข้อมูลไม่ใช่เปิดศึกครับ
ทำรายการสิทธิการรักษาประกันเงินออมหนี้ที่ยังมีรวมถึงรายรับประจำและยาที่ใช้เก็บเบอร์ติดต่อแพทย์และเอกสารสำคัญที่ลูกเข้าถึงได้จากนั้นคุย4เรื่องให้ชัดเงินฉุกเฉินใช้จากก้อนไหนใครมีอำนาจตัดสินใจเมื่อต้องเร่งด่วนใครดูแลงานหน้างานและใครช่วยค่าใช้จ่ายตามความสามารถอย่ารอให้ทุกคนตอบได้สมบูรณ์เป้าหมายแรกไม่ใช่สร้างแผนที่เพอร์เฟกต์แต่คือไม่ปล่อยให้ทุกคนต้องเดาในวันที่ใจแตกสลายคุณอาจเริ่มด้วยคำถามว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินใน6 เดือนนี้บ้านเรารู้ไหมว่าจะใช้สิทธิ์อะไรติดต่อใครและใครช่วยหน้าที่ไหนได้บ้างคำถามนี้ไม่ได้ถามว่าใครรักพ่อแม่มากมันถามว่าครอบครัวพร้อมปกป้องพ่อแม่จริงแค่ไหนบางบ้านพ่อแม่ไม่อยากคุยเพราะกลัวเป็นภาระบางบ้านลูกไม่อยากคุยเพราะกลัวใจตัวเองรับไม่ไหวให้เริ่มจากเรื่องเล็กที่สุดก่อนเช่นขอถ่ายรูปบัตรสิทธิการรักษาขอรวมเบอร์หมอไว้ในกลุ่มครอบครัวหรือขอรู้ว่ามีบัญชีไหนสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นความชัดเจนทีละนิดดีกว่าความรักที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่มีข้อมูลและอย่าลืมว่าคนดูแลก็ต้องได้รับการดูแลถ้าคนหนึ่งต้องลางานบ่อยครอบครัวอาจตกลงชดเชยค่าเดินทางจัดวันสลับเฝ้าหรือแบ่งเงินเพื่อจ้างความช่วยเหลือบางส่วนนี่ไม่ใช่การซื้อความกตัญญูนี่คือการไม่ปล่อยให้ความกตัญญูกลายเป็นโรคเรื้อรังของคนคนเดียวลองตอบตัวเองให้ตรงครับถ้าคืนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินกับพ่อแม่ครอบครัวคุณมีแผนหรือมีเพียงรายชื่อคนที่ต้องโทรหาถ้าคำตอบคืออย่างหลังอย่ารอให้ความกลัวมาเป็นผู้จัดการประชุมแทนคุณเพราะเวลาวิกฤตเงินไม่ใช่สิ่งเดียวที่ขาดสิ่งที่ขาดหนักกว่าคือความชัดเจนและความชัดเจนนั้นต้องเริ่มจากคนที่กล้าพูดแม้กลัวว่าจะทำให้บรรยากาศอึดอัดแต่การรู้ว่าต้องคุยยังไม่พอคำถามสำคัญคือจะเปิดบทสนทนาอย่างไรโดยไม่ทำให้คนในบ้านรู้สึกว่ากำลังถูกสอบสวนหรือถูกกล่าวหาว่าบริหารชีวิตพลาดครับคำพูดเรื่องเงินพังได้ง่ายไม่ใช่เพราะเนื้อหาผิดเสมอไปแต่มันพังเพราะคนฟังได้ยินว่าคุณกำลังตัดสินเขาทั้งที่คุณแค่พยายามป้องกันอนาคตข้อ 6 เปิดบทสนทนาโดยไม่กล่าวโทษครับมีครอบครัวจำนวนมากที่ไม่เคยประชุมเรื่องเงินจนกระทั่งมีใครพูดด้วยอารมณ์ว่าทำไมทุกอย่างต้องเป็นชั้นตลอดหรือทำไมไม่รู้จักวางแผนกันบ้างประโยคแบบนี้เข้าใจได้เพราะมันมักหลุดออกมาหลังคนพูดอดทนมานานแต่ในเชิงกลยุทธ์มันทำให้ทุกคนเข้าสู่โหมดป้องกันตัวทันทีพ่อแม่จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระพี่น้องจะรีบอธิบายว่าเขาก็เหนื่อยคู่ชีวิตอาจรู้สึกว่าคุณเอาเรื่องในบ้านไปกดดันเขาแล้วบทสนทนาที่ควรแก้ปัญหาจะกลายเป็นเวทีพิสูจน์ว่าใครเหนื่อยกว่าใครผู้ร้ายในข้อนี้คือภาษากล่าวโทษที่ปลอมตัวเป็นความจริงมันเกิดขึ้นเมื่อเราเก็บข้อมูลไว้ในใจนานเกินไปจนเวลาพูดเราไม่ได้พูดเพื่อสร้างข้อตกลงเราพูดเพื่อทวงความยุติธรรมย้อนหลังแต่ครอบครัวไม่สามารถแก้ระบบใหม่ถ้าทุกคนยังถูกบังคับให้ขึ้นศาลเรื่องอดีตหลักการแรกคือเปิดด้วยเป้าหมายร่วมไม่ใช่ความผิดของใครแทนที่จะพูดว่าแม่ใช้เงินเยอะเกินไปหรือทุกคนไม่เคยช่วยให้เริ่มว่าผมอยากคุยเรื่องแผนของบ้านเพื่อให้เวลามีเรื่องฉุกเฉินเราไม่ต้องกังวลและทะเลาะกันประโยคแรกกำหนดสนามทั้งหมดถ้าคุณเปิดด้วยข้อหาคนฟังจะหาทนายถ้าคุณเปิดด้วยเป้าหมายร่วมคนฟังมีโอกาสเป็นทีมหลักการที่2คือพูดจากข้อมูลไม่ใช่จากความจำความจำในครอบครัวมักมีอคติเพราะทุกคนจำเฉพาะส่วนที่ตัวเองแบกคนหนึ่งจำว่าโอนเงินไป12ครั้งอีกคนจำว่าไปเฝ้าโรงพยาบาลทุกครั้งอีกคนจำว่าต้องยอมเลื่อนแผนแต่งงานทุกคนอาจพูดจริงแต่ต่างคนต่างเห็นเพียงต้นทุนของตัวเองก่อนคุยให้เตรียมตัวเลขง่ายๆรายรับรายจ่ายประจำเงินช่วยเหลือภาระหนี้เงินสำรองและค่าใช้จ่ายที่กำลังจะมาไม่ต้องทำเหมือนบริษัทใหญ่แค่ทำให้ทุกคนเห็นกระดาษแผ่นเดียวกันก็ลดการเถียงจากความรู้สึกได้มากแล้วตัวอย่างประโยคที่ใช้ได้คือตอนนี้ค่าใช้จ่ายของบ้านมีประมาณนี้ผมอยากให้เราดูด้วยกันว่าอะไรจำเป็นอะไรเลื่อนได้และแต่ละคนรับส่วนไหนโดยไม่กระทบชีวิตเกินไปสังเกตว่าไม่มีคำว่าใครผิดไม่มีคำว่าคุณไม่เคยช่วยเพราะเป้าหมายไม่ใช่ชนะบทสนทนาเป้าหมายคือทำให้ครอบครัวรอดจากปัญหาเดียวกันหลักการที่3คือแยกความรู้สึกออกจากข้อตกลงแต่ไม่ปฏิเสธความรู้สึก
ถ้าแม่บอกว่าแม่เกรงใจลูกอย่ารีบตอบว่าไม่ต้องเกรงใจเพราะคำตอบนั้นอาจเปิดประตูให้ทุกอย่างคลุมเครือเหมือนเดิมคุณตอบได้ว่าผมเข้าใจว่าแม่เกรงใจและผมก็อยากช่วยเพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องตกลงให้ชัดเพื่อให้ผมช่วยได้ต่อเนื่องโดยไม่พังครับนี่คือการตั้งขอบเขตแบบไม่ตัดความสัมพันธ์คุณยอมรับความรู้สึกของเขาแต่ไม่ยอมให้ความรู้สึกนั้นมาแทนตัวเลขและแผนหลักการที่ 4 คืออย่าพยายามปิดทุกเรื่องในการคุยครั้งเดียวหลายคนรอจนมีเรื่องค้าง10เรื่องแล้วหวังว่าการประชุมครั้งเดียวจะแก้ได้หมดผลคือการคุยยาวเกินไปอารมณ์ร้นและทุกคนกลับบ้านพร้อมความคิดว่าคุยเรื่องเงินทีไรมีแต่ทะเลาะให้เริ่มจาก1เรื่องที่จับต้องได้เช่นเงินช่วยพ่อแม่ใน3เดือนข้างหน้าหรือกติกาเงินฉุกเฉินแล้วนัดวันทบทวนต่อไปอย่างชัดเจนการคุยเรื่องเงินไม่ใช่คำพิพากษาครั้งสุดท้ายมันคือระบบบำรุงรักษาความสัมพันธ์เหมือนการตรวจเครื่องยนต์ก่อนรถพังกลางทางหากอีกฝ่ายปฏิเสธหรืออารมณ์ขึ้นอย่าตอบโต้ด้วยการขุดประวัติเก่าให้ดึงกลับมาที่จุดประสงค์คุณพูดได้ว่าผมไม่ได้อยากตัดสินว่าใครทำผิดผมกำลังพยายามให้เรารู้ล่วงหน้าว่าถ้าเดือนหน้ามีเรื่องเกิดขึ้นเราจะไม่โยนกันไปมาประโยคนี้สำคัญเพราะมันย้ายเวลาจากอดีตที่แก้ไม่ได้ไปสู่อนาคตที่ยังออกแบบได้และมีความจริงที่ต้องพูดตรงๆบางครอบครัวจะไม่เปลี่ยนทันทีบางคนยังคงหลบยังโกรธหรือยังใช้ความรู้สึกผิดกฎคุณควบคุมปฏิกิริยาของเขาไม่ได้แต่คุณควบคุมได้ว่าจะไม่กลับไปเล่นเกมเดิมเกมที่ทุกคนพูดคลุมเครือแล้วให้คนยอมเก่งที่สุดจ่ายราคาขอบเขตที่ดีไม่จำเป็นต้องเสียงดังมันแค่ต้องชัดทำซ้ำและตรงกับสิ่งที่คุณทำจริงถ้าคุณบอกว่าช่วยได้เดือนละ 5,000 บาทก็อย่าโอนเพิ่มทุกครั้งเพียงเพราะกลัวสีหน้าของคนอื่นถ้าอยากช่วยมากกว่านั้นให้คุยใหม่ให้มันเป็นการตัดสินใจไม่ใช่ปฏิกิริยาจากความรู้สึกผิดความรักที่โตพอไม่ใช่ความรักที่เดาใจเก่งที่สุดแต่คือความรักที่กล้าพูดความจริงก่อนความจริงจะระเบิดออกมาในวันที่ทุกคนเจ็บเกินแก้ครับตลอดคลิปนี้เราไม่ได้กำลังคุยเรื่องเงินอย่างเดียวเรากำลังคุยเรื่องความเงียบที่คนในบ้านใช้แทนคำว่าเกรงใจแล้วปล่อยให้คนบางคนแบกความคาดหวังอยู่คนเดียวเรื่องช่วยพ่อแม่ต้องมีจำนวนเวลาและเป้าหมายไม่อย่างนั้นความกตัญญูจะค่อยๆกลายเป็นภาระไร้จุดจบเงินของคู่รักต้องแยกให้ชัดเพื่อไม่ให้หนี้เดิมของใครคนหนึ่งกลืนอนาคตของทั้งคู่การค้ำประกันและการให้ยืมต้องยอมรับความเสี่ยงก่อนคำสัญญาเพราะเครดิตของคุณไม่ควรเป็นค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายเพื่อรักษาหน้าของใครภาระพี่น้องต้องไม่ไหลไปหาคนที่ปฏิเสธไม่เก่งและการดูแลผู้สูงอายุต้องมีแผนก่อนวิกฤตบังคับให้ทุกคนตัดสินใจในความกลัวทุกข้อเชื่อมกันด้วยกลไกเดียวคนในบ้านหลบความอึดอัดระยะสั้นแล้วส่งต้นทุนระยะยาวให้คนที่เงียบที่สุดแต่การเปิดบทสนทนาโดยไม่กล่าวโทษคือการหยุดวงจรนั้นคุณไม่ต้องทำให้ทุกคนเห็นด้วยในคืนนี้คุณแค่ต้องหยุดปล่อยให้เรื่องสำคัญถูกตัดสินด้วยการเดาใจและความรู้สึกผิดวันนี้คุณรู้แล้วว่าขอบเขตไม่ได้ทำให้คุณรักครอบครัวน้อยลงมันทำให้ความช่วยเหลือของคุณอยู่ได้นานพอโดยไม่ทำลายอนาคตของคุณเองถ้าคุณยังไม่เคยคุยเรื่องเงินกับครอบครัวอย่ารอให้มีบิลก้อนใหญ่หรือเหตุฉุกเฉินเป็นคนบังคับให้คุณเริ่มครับถ้าคลิปนี้ทำให้คุณนึกถึงคนในบ้านที่กำลังแบกภาระเพราะไม่มีใครกล้าคุยส่งคลิปนี้ให้เขาก่อนที่ความเงียบจะกลายเป็นความน้อยใจที่แก้ไม่ทันและถ้าคุณเริ่มเห็นแล้วว่าปัญหาเงินไม่ได้เกิดจากตัวเลขอย่างเดียวคลิปบนหน้าจอตอนนี้จะพาคุณไปดูวิธีตั้งขอบเขตกับคนใกล้ตัวโดยไม่ถูกความรู้สึกผิดควบคุมบ้านที่คุยเรื่องเงินได้ไม่ได้มีความรักน้อยกว่ามันแค่ไม่ยอมให้ความรักต้องจ่ายราคาแทนความเงียบและนี่คือ Money Control สวัสดีครับ